จากสวีเดนถึงสยามเรื่องราวของ SAAB JAS 39 Gripen จากดินแดนที่ฤดูหนาวยาวนานและป่าลี้ลับของสแกนดิเนเวียสู่ฟ้าร้อนชื้นเหนืออ่าวไทยนี่คือการเดินทางของ Gripen นกครึ่งสิงครึ่งนกจากตำนานนอร์สที่กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของอธิปไตยทางอากาศไทย SAAB JAS 39 Gripen ทำไมสวีเดนต้องสร้าง Gripen ปลายทศวรรษ 1970 สวีเดนต้องการนักสู้รุ่นใหม่แทนดราเคนและวิกเกนเครื่องต้องทำได้ทุกอย่างสกัดกั้นโจมตีสำรวจหรือที่ชาวสวีเดนเรียกย่อๆว่า JAS แถมยังต้องขึ้นลงได้จากถนนหลวงยาวราว 800 เมตรในแผนกระจายฐาน BAS 90 เพื่อเอาตัวรอดยามวิกฤตรัฐบาลจึงตั้งกลุ่มอุตสาหกรรม Industry Gruppen JAS รวมซาบเอริกสัน Volvo Aero และ FFV สร้างนักสู้ขนาดกระทัดรัดปลอดภัยง่ายซ่อมดูแลได้ด้วยกำลังพลน้อยๆแต่สมองฉลาดสุดๆวันเกิดล้มแล้วลุกกรีเพนต้นแบบบินครั้งแรกวันที่ 9 ธันวาคม 1988 แต่ปีถัดมาเครื่องทดสอบตกขณะลงจอดนักบินรอดบทเรียนใหญ่เรื่องระบบควบคุมบินทำให้ทีมแก้โค้ดปรับตรรกะการควบคุมจนโปรแกรมการทดสอบเดินหน้าต่อและในที่สุดกรีเพนเข้าประจำการกับกองทัพอากาศสวีเดนในปลายทศวรรษ 1990 ปีกเดลต้ากับคานาดศิลปะของความคล่องแคล่วโครงสร้างเดลต้าปีกคู่คานาดบวกการตั้งใจให้ไม่เสถียรแล้วคุมด้วยไฟใบวายทำให้กรีเพนพลิ้วว่องไวดึงมุมปะทะสูงได้แบบที่นักบินอยากให้เครื่องคิดแทนแต่สมองสำคัญพอๆกับปีกเรดาร์ PS05-A ระบบรวมข้อมูลเซ็นเซอร์และ Data Link แบบที่สวีเดนถนัดทำให้เครื่องลำนี้เป็นแพลตฟอร์มที่อัปเกรดได้ตลอดอายุงานปรัชญาซ่อมง่ายอยู่ดินน้อยหัวใจของชาตินักออกแบบสายประหยัดแต่แกร่งคือการอยู่ดินให้น้อยที่สุดกรีเพนถูกออกแบบให้เติมเชื้อเพลิงบรรทุกอาวุธใหม่ภารกิจอากาศสู่อากาศได้ในเวลาราว 10-20 นาทีด้วยทีมเล็กๆและอุปกรณ์ไม่มากพร้อมออกล่าอีกครั้งจากรุ่น AB สู่ CD และก้าวต่อไป EF จากรุ่นต้นแบบ AB สู่ CD ที่รองรับมาตรฐานนาโตและเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ปัจจุบันวิวัฒน์สู่ Gripen EF ขุมพลัง FCC-14 ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Aerexis และเรดาร์ AESA Raven ES-05 ที่ติดตั้งบนฐานหมุนเพิ่มมุมกวาดมองผิดปกติของเครื่องบินขับไล่ทางเลือกของไทยเหตุผลที่ Gripen ลงสุราษฎร์กลางทศวรรษ 2000 กองทัพอากาศไทยต้องการนักสู้ใหม่แทน F5E/F และต้องการระบบไม่ใช่แค่เครื่องไทยจึงเลือกแพ็กเกจครบชุดจากสวีเดนเครื่องบิน Gripen 4/D เครื่องเตือนภัยล่วงหน้า SAP 340 AEW ERI และระบบบังคับบัญชาควบคุม 9 Air CCI เชื่อมทุกสิ่งเข้าด้วยกันในชื่อโครงการที่ชาวสวีเดนเรียกกันว่า Peace สุวรรณภูมิเครื่องชุดแรกถึงไทยปี 2011 ก่อนจะครบฝูงบินในปี 2013 ประจำการที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี ฝูง 701 คือ Gripen ฝูง 702 คือ AEW&C และตั้งแต่นั้น Gripen ไทยก็ทำหน้าที่เฝ้าฟ้าภาคใต้กับอ่าวไทยมานับ 10 ปี ปรับแต่งเพื่อไทย MS-20 และเครือข่ายไทยแลนด์ไทยอัปเกรด Gripen สู่มาตรฐาน MS-20 เพื่อเพิ่มโหมดเรดาร์สมรรถนะ EW ความปลอดภัยการบินและรองรับอาวุธยุคใหม่นี่คือการต่ออายุให้สมองของ Gripen ยังคมกริบและเชื่อมต่อเข้ากับระบบบัญชาการและเตือนภัยของไทยได้อย่างแนบเนียนบทต่อไป Gripen EF สำหรับไทยปี 2025 ไทยตัดสินใจขยับสู่รุ่นถัดไป Gripen EF เฟสแรก 4 ลำ 3E 1F ผ่านข้อตกลงรัฐบาลต่อรัฐบาลกับสวีเดนมูลค่าประมาณ 5.3 พันล้านโครนาสวีเดนและกำหนดส่งมอบไล่ระหว่าง 2025 ถึง 2030 แพ็กเกจรวมการฝึกอุปกรณ์และการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อให้ไทยไม่ใช่แค่ผู้ใช้แต่เป็นเจ้าของสมรรถนะอย่างแท้จริงเมื่อนกกรีฟินพูดภาษาไทยความงามของกรีฟินไม่ใช่แค่ความเร็วหรือจำนวนอาวุธแต่คือวิธีที่มันพูดกับเครือข่ายจากอิริอายบนฟ้าไปจนถึงสถานีควบคุมภาคพื้นและเรือบดในอ่าวไทยเสียงกระซิบของข้อมูลที่ทำให้นักบินเห็นก่อนคิดก่อนตัดสินใจก่อนในยุคที่ข้อมูลคืออาวุธชนิดหนึ่งความหมายที่ใหญ่กว่าตัวเครื่องกรีเพนคือบทพิสูจน์ว่าความฉลาดเชิงระบบชนะขนาดและราคาได้สวีเดนสร้างนักสู้ที่ขึ้นลงได้จากถนนเสริมกำลังได้เร็วใช้คนไม่มากแต่เชื่อมโยงข้อมูลทั้งสนามรบและไทยเลือกระบบนี้มาปรับเป็นสำเนียงของเราเอง
จากสวีเดนถึงสยามเรื่องราวของกรีเพนคือบทเพลงของวิศวกรรมกับภูมิปัญญาบทเพลงที่บรรเลงด้วยความพร้อมเสมอและความเร็วที่พอเหมาะไม่ฟุ่มเฟือยแต่เฉียบคมเมื่อเงยหน้ามองฟ้าแล้วเห็นกรีเพนเลาะริมเมฆจงรู้ว่าเถอะว่าเบื้องหลังเสียงคำรามนั้นคือเครือข่ายความรู้และคนไทยสวีเดนที่ทำงานอย่างเป็นหนึ่งเดียวตอนความจำเป็นสู่แนวคิดของ JAS ในดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าสนกว้างใหญ่และเงียบสงัดของสวีเดนเสียงเครื่องยนต์เจ็ตไม่ดังขึ้นบ่อยนักแต่ทุกครั้งที่ปรากฏมันคือเครื่องหมายของความจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดท่ามกลางมหาอำนาจที่อยู่รอบข้างเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์สวีเดนประเทศเล็กในยุโรปเหนือไม่มีอาณานิคมมหาศาลเหมือนอังกฤษไม่มีประชากรมากเหมือนรัสเซียแต่สิ่งที่มีคือพื้นที่กว้างใหญ่ยากแก่การป้องกันในยุคสงครามเย็นดินแดนสแกนดิเนเวียกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอยู่ตรงกลางระหว่างนาโตและวอร์ซอแพ็กสวีเดนแม้จะประกาศตนเป็นกลางแต่ความเป็นกลางจะไร้ค่าหากไร้เขี้ยวเล็บจากดราเคนถึงวิกเกนรากฐานก่อน JAS ก้าวแรกของการป้องกันฟ้าคือซาฟ35ดราเคนเครื่องบินที่มีปีกทรงสามเหลี่ยมเฉียบคมต่อมาซาฟ37วิกเกนก็กำเนิดขึ้นเป็นเสมือนคำตอบของยุคสมัยที่ต้องการทั้งความเร็วการโจมตีและการสกัดกั้นแต่วิกเกนมีข้อจำกัดมันหนักซับซ้อนและไม่ตอบโจทย์อนาคตที่จะต้องมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนี่เองที่นำไปสู่คำถามใหญ่ของนักวางแผนทัพอากาศสวีเดนปัญหา3ประการที่ต้องแก้ 1. เครื่องบินรุ่นเก่าแยกหน้าที่กันเกินไปบางลำใช้สกัดบางลำใช้โจมตีบางลำใช้ลาดตระเวน 2. งบประมาณของชาติเล็กอย่างสวีเดนไม่อาจทุ่มแบบมหาอำนาจได้ 3. สภาพภูมิประเทศและยุทธศาสตร์เฉพาะต้องการเครื่องบินที่ขึ้นลงได้แม้แต่บนถนนหลวงเล็กๆเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีฐานบิน 3 ปัญหานี้นำไปสู่คำตอบเดียวกันสวีเดนต้องมีเครื่องบินใหม่ที่ทำทุกอย่างได้ในลำเดียวคำว่า JAS ปี 1970-80 ความคิดเริ่มตกผลึกพวกเขาไม่ได้ต้องการเพียงแค่เครื่องบินรบแต่คือสิ่งคิดใหม่จึงเกิดแนวคิด JAS ย่อมาจาก Yacht Attack Spanning แปลตรงตัวคือการรบทางอากาศการโจมตีและการลาดตระเวนทุกความสามารถรวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวเหมือนมีทหารเอกที่รบได้รอบด้านนี่ไม่ใช่เพียงการสร้างเครื่องบินแต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดในการป้องกันประเทศการปฏิวัติทางวิศวกรรมเมื่อโจทย์ถูกวางวิศวกรซาฟต้องสร้างบางสิ่งที่ทั้งเล็กทั้งฉลาดและยืดหยุ่นพวกเขาออกแบบปีกแบบเดลต้าพร้อมขนาดด้านหน้าทำให้เครื่องบินควบคุมได้คล่องตัวเหมือนนักเต้นบนฟ้าเพิ่มระบบ Fly by Wire คอมพิวเตอร์ช่วยให้นักบินควบคุมได้แม่นยำขึ้นและที่สำคัญทุกอย่างต้องทำงานได้แม้บนถนนลาดยางธรรมดาของสวีเดนผลลัพธ์เครื่องบินที่ไม่ผูกติดอยู่กับฐานทัพหรูหราแต่เป็นเครื่องบินที่อยู่กับประชาชนจะซ่อนอยู่ในป่าออกบินจากถนนหลวงหรือสุ่มโจมตีได้ทันทีความจำเป็นสู่ความเป็นจริงหลายประเทศมีเครื่องบินรบเพราะต้องการแสดงอำนาจแต่สวีเดนมี JAS เพราะต้องเอาตัวรอดนี่คือความแตกต่างเครื่องบิน JAS ไม่ได้เกิดจากความฟุ้งเฟ้อแต่จากความจำเป็นที่กดดันและการคิดเชิงระบบจากแนวคิดสู่งานวิศวกรรมและกลายเป็นกริเพนนกนักล่าที่รวม3บทบาทไว้ในลำเดียวปิดท้าย JAS ไม่ใช่แค่ชื่อรุ่นแต่มันคือวิธีคิดของชาติเล็กที่ไม่ยอมแพ้จากความจำเป็นที่ขับเคลื่อนกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้โลกหันมามองและนี่คือเรื่องราวของความจำเป็นสู่แนวคิดของ JAS ตอนการพัฒนาต้นแบบวิ่งสู่ท้องฟ้าเสียงก้าวแรกทุกนวัตกรรมเริ่มจากความเสี่ยงและทุกเครื่องบินเริ่มจากต้นแบบ JAS 39 Gripen ไม่ใช่ข้อยกเว้นมันเกิดขึ้นในดินแดนที่หิมะปกคลุมท่ามกลางแรงกดดันของสงครามเย็นและทุกครั้งที่ต้นแบบวิ่งบนรันเวย์
คือทุกครั้งที่มนุษย์วางเดิมพันกับท้องฟ้า เงื่อนไขของโลกและความฝันของชาติเล็ก สวีเดน ชาติเล็กในยุโรปเหนือ แต่ต้องเผชิญภัยคุกคามจากมหาอำนาจรอบด้านคำตอบที่รัฐบาลเลือกไม่ใช่การซื้อของเก่า แต่คือการสร้างสิ่งใหม่ด้วยตนเอง พวกเขาไม่เพียงต้องการเครื่องบินที่บินได้ แต่ต้องการเครื่องบินที่เปลี่ยนเกม เล็ก คล่องตัว ใช้ถนนแทนรันเวย์ได้ และที่สำคัญถูกกว่าการสร้างกองบินยักษ์ การถือกำเนิดของต้นแบบ วิศวกรซาบในยุค 1980 กำลังเดินเข้าสู่ภารกิจที่ไม่มีใครเคยทำ Fly by Wire ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินที่จะเปลี่ยนวิธีการบังคับทั้งหมด ขนาด ปีกเล็กด้านหน้าที่ทำให้เครื่องบินพลิ้วเหมือนนักเต้นบัลเล่ต์และ RM-12 Engine หัวใจที่ต้องเล็กแต่ทรงพลัง พอจะฉีกขอบฟ้า แต่สิ่งเหล่านี้ยังเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น จนกว่าต้นแบบจะได้สัมผัสท้องฟ้า วันที่โลกหยุดหายใจ 9 ธันวาคม 1988 รันเวย์เมืองลินโชปิงเต็มไปด้วยความเงียบ โปรโตไทป์ 1 กำลังจะก้าวแรกออกจากโรงเก็บ นักบินทดสอบสติ๊กโฮมสตรอมกุมคันบังคับแน่น เมื่อเครื่องยนต์ RM-12 คำราม ทุกสายตาจับจ้อง กริปเปนวิ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรก และประวัติศาสตร์หน้าใหม่ก็ถูกเขียนขึ้นแล้ว ความฝันที่สะดุดกลางอากาศ แต่ความฝันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่กี่ปีหลังจากนั้น ต้นแบบบางลำตกลง หนึ่งในนั้นคืออุบัติเหตุที่กลางกรุงสต็อกโฮล์ม ท่ามกลางสายตาประชาชน กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าการบินไม่ได้มีแต่ความงาม แต่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และบางครั้งราคาของบทเรียนคือชีวิต วิศวกรผู้ต่อสู้ในเงามืด หลังความผิดพลาด ทีมวิศวกรกลับไปเริ่มต้นใหม่ โค้ดของระบบควบคุมการบินถูกเขียนใหม่ทีละบรรทัด โมเดลอุทกภัณฑ์ศาสตร์ถูกทดสอบซ้ำๆทุกเครื่องบินที่ตก พวกเขาย้ำกับตัวเองว่าเราจะไม่ยอมให้มันสูญเปล่า นี่คือสงครามที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น สงครามระหว่างมนุษย์กับความไม่สมบูรณ์แบบของเทคโนโลยีกริปเปนจากต้นแบบสู่ความคิดใหม่ ในที่สุดกริปเปนก็ไม่ใช่เพียงเครื่องบินที่บินได้ แต่มันคือแพลตฟอร์มคิดใหม่ มันไม่ต้องการฐานทัพใหญ่โต แต่ใช้ถนนเพียงเส้นสั้นๆก็พร้อมขึ้นบิน มันไม่ต้องการกองทัพวิศวกรนับร้อย แต่ใช้ทีมภาคพื้นเล็กๆก็ซ่อมบำรุงได้ และมันไม่ต้องการเป็นยักษ์ใหญ่ เพราะมันถูกออกแบบให้เป็นอาวุธของชาติเล็กที่กล้าฝัน วิ่งสู่ท้องฟ้า ความหมายแท้จริง ทุกครั้งที่ต้นแบบวิ่งออกจากรันเวย์ มันไม่ได้เป็นแค่การทดสอบเครื่องจักร แต่มันเป็นการทดสอบความกล้า ความมุ่งมั่น และความศรัทธาในความฝันที่มนุษย์สร้างขึ้น การพัฒนาต้นแบบวิ่งสู่ท้องฟ้า จึงไม่ใช่เรื่องของเหล็กกล้า แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่เชื่อว่า ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่คือบันไดขั้นต่อไปสู่ความสำเร็จ บินไปข้างหน้ากริปเปนอาจเริ่มต้นจากต้นแบบเล็กๆในห้องทดลอง แต่วันนี้มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าของสวีเดน และในไม่ช้าเสียงเจ็ตของมันจะก้องในน่านฟ้าของอีกฟากโลกที่ชื่อว่าสยาม เพราะทุกความฝันต้องเริ่มจากการวิ่งครั้งแรกสู่ท้องฟ้า ตอนเข้าสู่การผลิตและโครงการเชิงพาณิชย์ จากต้นแบบสู่โรงงาน จากรันเวย์ทดลองสู่สายการผลิต จากความฝันสู่สินค้าส่งออก นี่คือช่วงเวลาที่กริปเปนต้องพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่เพียงเครื่องต้นแบบในห้องทดลอง แต่คือเครื่องบินรบที่พร้อมจะออกสู่ตลาดโลก ตลาดที่โหดร้ายและแข่งขันกันด้วยทั้งเทคโนโลยีและการเมือง โรงงานลิงชอปปิ้งเสียงหัวใจของการผลิต ในโรงงานที่เมืองลิงชอปปิ้งประเทศสวีเดน เสียงโลหะถูกตัด เจาะประกอบเหมือนเครื่องดนตรีกลไก ทุกชิ้นส่วนของกริปเปนไม่ได้แค่ถูกผลิต แต่มันถูกประสานตั้งแต่โครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาแต่มหาศาลไปจนถึงชิ้นส่วนไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เล็กยิ่งกว่าปลายนิ้ว วิศวกรและแรงงานนับพัน
ทำงานประสานกันเหมือนวงออร์เคสตราที่เล่นบทเพลงเดียวกันจาก Gripen AB สู่ความหวังใหม่ Gripen รุ่นแรก A และ B ถูกผลิตขึ้นสำหรับกองทัพอากาศสวีเดนเอง แต่โลกกลับจับตามอง ชาติเล็กสร้างเครื่องบินรบมัลติโรที่บินได้จริง คำถามคือมันพร้อมหรือยังสำหรับการค้า คำตอบแรกคือความสำเร็จ สวีเดนได้ Gripen เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศใหม่ แต่ความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้นกำลังจะมาถึง คือขายให้โลก การเมืองกับตลาดอาวุธ ตลาดเครื่องบินรบไม่เหมือนสินค้าชนิดใดในโลก ทุกการขายไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่คือเรื่องพันธมิตร การเมือง และการเจรจาลับที่กินเวลาหลายปี Gripen ต้องแข่งกับยักษ์ใหญ่อย่าง F-16 จากสหรัฐ Mirage จากฝรั่งเศส และมิกจากรัสเซีย สวีเดนต้องพิสูจน์ว่าเครื่องบินเล็กของตนคุ้มค่าและน่าเชื่อถือกว่ามหาอำนาจเหล่านั้น ความล้มเหลวและบทเรียนแรก ไม่ใช่ทุกการประมูลที่ Gripen ชนะ หลายครั้งประเทศต่างๆเลือก F-16 ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีเหนือกว่าเสมอไป แต่เพราะแรงกดดันทางการเมืองสำหรับสวีเดนมันคือการเรียนรู้ว่าคุณภาพเพียงอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องสร้างความไว้วางใจและเครือข่ายที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเครื่องจักรใดๆ ความสำเร็จ Gripen ข้ามพรมแดน และแล้วความสำเร็จก็มาถึงฮังการีสาธารณรัฐเช็กแอฟริกาใต้คือชาติแรกๆที่เลือก Gripen ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องบินแต่คือการลงทุนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะ Gripen ถูกออกแบบให้ปรับตัวง่ายใช้สนามบินเล็กได้ใช้งบประมาณน้อยกว่าเครื่องบินรบยักษ์ใหญ่มันจึงเหมือนเครื่องบินของคนตัวเล็กที่กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของประเทศกำลังพัฒนาโครงการร่วมทุนอาวุธแบบใหม่การผลิต Gripen ไม่ได้จบที่สวีเดนเพียงอย่างเดียวบริษัทซาบเริ่มสร้างพันธมิตรในหลายประเทศเช่นแอฟริกาใต้ที่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและร่วมผลิตชิ้นส่วนนี่ไม่ใช่แค่การขายเครื่องบินแต่มันคือการขายความรู้และสร้างเครือข่ายการพึ่งพากัน Gripen จึงเป็นมากกว่าอาวุธแต่มันคือโครงการเชิงพาณิชย์ที่มีมิติทางการเมืองเศรษฐกิจและการทูตซ่อนอยู่สู่รุ่นใหม่ Gripen C และ D และเกินกว่านั้นจากรุ่น AB Gripen ถูกพัฒนาเป็น C และ D ที่รองรับระบบอาวุธนาโตระบบเรดาร์ใหม่และการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้มันยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับคู่แข่งรายใหญ่ได้จริงและทุกครั้งที่รุ่นใหม่เปิดตัวมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่อัปเดตแต่มันคือภาพลักษณ์ว่า Gripen ไม่เคยหยุดพัฒนาความหมายของคำว่าโครงการเชิงพาณิชย์คำว่าโครงการเชิงพาณิชย์สำหรับ Gripen ไม่ได้หมายถึงกำไรอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการทำให้ความฝันของชาติเล็กมีที่ยืนในตลาดโลกหมายถึงการที่สวีเดนสามารถส่งออกไม่ใช่แค่สินค้าแต่คืออุดมการณ์ความเชื่อว่าความคล่องตัวความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์สามารถเอาชนะกำลังมหาอำนาจได้เส้นทางยังไม่จบจากโรงงานเล็กๆในสวีเดนสู่สนามบินในหลายทวีปจากต้นแบบที่เคยล้มเหลวสู่เครื่องบินที่หลายประเทศเลือกใช้เข้าสู่การผลิตและโครงการเชิงพาณิชย์ของ Gripen ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องจักรโลหะแต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความฝันของชาติเล็กก็สามารถก้องไปทั่วโลกได้และนี่ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเดินทางบนท้องฟ้าตอนเทคโนโลยีและจุดเด่นเครื่องบินที่คิดเป็นเครื่องบินรบแต่ละรุ่นบอกเล่าเรื่องราวของประเทศผู้สร้างแต่บางครั้งมันบอกเล่าเรื่องราวมากกว่าความเร็วหรืออำนาจยิงGripen JAS 39คือ39เครื่องบินที่คิดเป็นไม่ใช่แค่เหล็กและเครื่องยนต์แต่คือระบบความคิดที่แทรกซึมอยู่ในทุกจังหวะการบินแนวคิดการออกแบบที่ล้ำหน้าตั้งแต่ต้น Gripen ถูกออกแบบเพื่อให้เล็กแต่ทรงพลังสามารถขึ้นบินจากถนนเล็กๆใช้งบประมาณน้อยแต่ปฏิบัติภารกิจได้เต็มรูปแบบ
นี่คือความชาญฉลาดของเครื่องบินชาติเล็กที่มองการไกล ระบบ Fly-by-wire สมองกลในท้องฟ้า ระบบ Fly-by-wire คือหัวใจของ Gripen มันไม่ได้ใช้สายเคเบิลธรรมดา แต่ใช้สัญญาณไฟฟ้าแทน ทุกคำสั่งจากนักบินถูกแปลงเป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมปีกและขนาด นี่คือเหตุผลที่ Gripen คล่องตัวเกินขนาด และสามารถป้องกันตัวเองเมื่อสัญญาณผิดพลาดเกิดขึ้น ขนาด ปีกเล็กสร้างความมหัศจรรย์ ขนาด ปีกเล็กด้านหน้าที่ดูเหมือนของเล่น แต่จริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ Gripen พลิ้วเหมือนนักเต้นบัลเล่ต์ทั้งในขณะขึ้นบินและเลี้ยวโค้งแรงๆ มันคือความลับที่ซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์เพลียวบางของเครื่องบิน ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเรดาร์ PS-05/A ของ Gripen ไม่ใช่แค่จับเป้าหมาย มันสื่อสารกับระบบควบคุมอาวุธทั้งหมดแบบเรียลไทม์ นักบินสามารถเห็นข้อมูลทุกมิติ ราวกับมีตาอีกคู่ นี่คือจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ Gripen สามารถต่อกรกับเครื่องบินรุ่นใหญ่ได้ มัลติโรที่แท้จริง Gripen เป็นเครื่องบินมัลติโรเต็มรูปแบบ โจมตีพื้น ต่อสู้ทางอากาศ ลาดตระเวน และเปลี่ยนภารกิจได้ในเวลาไม่กี่นาที มันไม่ได้แค่ทำหลายอย่าง แต่มันทำได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกบทบาท ความคล่องตัวและความประหยัด ไม่ใช่แค่ความเร็ว Gripen ใช้เชื้อพลังน้อยกว่าคู่แข่ง สามารถขึ้นบินจากสนามบินเล็กๆ หรือถนนหลัก ทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อให้กองทัพชาติเล็กมีความยืดหยุ่นสูงสุด ระบบอาวุธและการเชื่อมต่อ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด และสื่อสารข้อมูลกับเครื่องบินและฐานภาคพื้น นี่คือการเปลี่ยนเครื่องบินให้เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ และทุกการยิงมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยการคำนวณร่วมของเครื่องและนักบิน การบำรุงรักษาง่าย ระบบที่คิดถึงคนใช้ อีกจุดเด่นของ Gripen คือระบบง่ายต่อการบำรุงรักษา ทีมภาคพื้นเพียงไม่กี่คนก็สามารถตรวจสอบและซ่อมบำรุงได้ นี่คือความฉลาดเชิงปฏิบัติการ เพราะความเร็วไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องบิน แต่ขึ้นอยู่กับคนที่สนับสนุนมัน Gripen ในสายตาชาติอื่น หลายประเทศเลือก Gripen ไม่ใช่เพราะมันใหญ่หรือเร็วที่สุด แต่เพราะเทคโนโลยีที่รวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน การบังคับคล่องตัว การสื่อสารแบบเรียลไทม์ การเปลี่ยนภารกิจอย่างฉับไว นี่คือเหตุผลที่มันกลายเป็นทางเลือกของชาติเล็กที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด นวัตกรรมที่บินได้ Gripen JS39 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่มันคือเทคโนโลยีที่คิดเป็น ระบบที่เข้าใจนักบิน และอาวุธที่ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ จุดเด่นของมันไม่ใช่เพียงเหล็กและเครื่องยนต์ แต่คือแนวคิดที่สามารถสอนเราได้ว่า ความฉลาด ความยืดหยุ่น และความคิดล้ำหน้าคือสิ่งที่ชนะทุกการแข่งขัน และเมื่อมันทะยานขึ้นฟ้า ทุกสายตาที่มองขึ้นไป จะเห็นได้ว่า Gripen คืออนาคตของเครื่องบินรบที่แท้จริง ตอนการส่งออกและกลยุทธ์ทางการตลาด เครื่องบินที่บินข้ามพรมแดน ไม่ใช่ทุกเครื่องบินรบที่จะเดินทางข้ามพรมแดนได้ แต่ Gripen JAS39 จากโรงงานสวีเดนถูกออกแบบให้บินข้ามโลกทั้งเชิงเทคนิคและเชิงธุรกิจ นี่คือเรื่องราวของเครื่องบินที่ไม่เพียงทำหน้าที่ทางยุทธศาสตร์ แต่ต้องพิสูจน์ตัวเองในตลาดโลก จุดเริ่มต้นของการส่งออก เมื่อ Gripen ถูกผลิตเป็นเครื่องบินรบที่ใช้งานจริง สวีเดนเริ่มมองไปไกลกว่าแค่ความต้องการภายในประเทศ กลยุทธ์แรกคือการสร้างความน่าเชื่อถือ การทดสอบและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้ Gripen เป็นตัวเลือกของชาติเล็กที่ต้องการประสิทธิภาพสูง การตลาดอาวุธในโลกสมัยใหม่ ตลาดเครื่องบินรบเป็นตลาดที่ไม่เหมือนสินค้าธรรมดา ทุกการขายเป็นเรื่องการเมือง การทูตและการสร้างความสัมพันธ์ สวีเดนใช้ Gripen ไม่เพียงแค่ขายเครื่องบิน แต่ขายเทคโนโลยี ความรู้และความมั่นใจ Gripen กับชาติพันธมิตรแรก
ชาติแรก ๆ ที่ซื้อกริปเปนได้แก่แอฟริกาใต้ ฮังการี และสาธารณรัฐเช็ก พวกเขาไม่ได้ซื้อแค่เครื่องบิน แต่ได้พันธมิตรทางยุทธศาสตร์ การส่งออกจึงไม่ใช่เพียงธุรกิจ แต่คือการขยายอิทธิพลและสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การปรับตัวตามความต้องการของลูกค้า Gripen เป็นเครื่องบินที่ปรับตัวง่าย ลูกค้าสามารถเลือกอาวุธ ระบบเรดาร์ หรือซอฟต์แวร์ที่เหมาะกับงบประมาณและภารกิจ นี่คือกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ขายความยืดหยุ่นมากกว่าขายเพียงความเร็วหรือความใหญ่ การประชาสัมพันธ์และภาพลักษณ์ เพื่อดึงดูดตลาด Gripen ซาบสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นเครื่องบินรบของชาติที่ชาญฉลาดและคล่องตัว การประชาสัมพันธ์ การจัดแสดงในงานแอร์โชว์ การบินสาธิต ล้วนเป็นกลยุทธ์เพื่อให้โลกเห็นว่า เครื่องบินเล็กก็สามารถแข่งขันกับยักษ์ใหญ่ได้ การเจรจาและการทูต ทุกการขายไม่ใช่แค่เจรจาราคา แต่ต้องมีการเจรจาเชิงการเมือง การทูต และการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน Gripen กลายเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ช่วยสวีเดนสร้างความสัมพันธ์ในหลายภูมิภาค ความท้าทายจากคู่แข่ง ตลาดนี้เต็มไปด้วยคู่แข่งยักษ์ใหญ่ เช่น F-16 จากสหรัฐ Mirage จากฝรั่งเศส และ MiG จากรัสเซีย แต่ Gripen ชนะใจลูกค้าได้ด้วยกลยุทธ์ ราคาที่เหมาะสม ความยืดหยุ่นสูง การบำรุงรักษาง่าย ความเชื่อถือในเทคโนโลยีสวีเดน กรณีศึกษา การส่งออกไปประเทศไทย เมื่อประเทศไทยเลือก Gripen นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ กลยุทธ์ของซาบคือการสร้างความเชื่อมั่น การให้ฝึกอบรมและการสนับสนุนเต็มรูปแบบทำให้ Gripen ไม่เพียงแค่เครื่องบิน แต่เป็นส่วนหนึ่งของความสามารถทางอากาศของไทย กลยุทธ์ระยะยาวซาบไม่ได้มองเพียงการขายครั้งเดียว แต่สร้างเครือข่ายลูกค้าระยะยาว การอัปเดตซอฟต์แวร์ การฝึกอบรม และการถ่ายทอดเทคโนโลยี นี่คือสิ่งที่ทำให้ Gripen กลายเป็นเครื่องบินรบที่ยั่งยืนในตลาดโลก การส่งออกที่บินสูงกว่า จากโรงงานในสวีเดน สู่อู่ตะเภา จากการผลิตเชิงพาณิชย์ สู่อาวุธยุทธศาสตร์ Gripen JAS-39 คือบทพิสูจน์ว่าเครื่องบินเล็กก็สามารถบินสูงกว่าเครื่องบินใหญ่ในทุกมิติ กลยุทธ์ทางการตลาดของมันไม่ใช่เพียงการขายเครื่องบิน แต่คือการขายวิสัยทัศน์ ความเชื่อมั่น และอนาคตที่บินได้จริง บนฟากฟ้าโลก ตอน บทบาทของ Gripen ในบริบทนาโต้ Gripen กับมาตรฐานพันธมิตร แม้ Gripen จะถูกพัฒนาขึ้นในสวีเดนซึ่งไม่ใช่สมาชิกนาโต้แต่ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีของมันทำให้สามารถปฏิบัติร่วมกับพันธมิตรนาโต้ได้อย่างมีประสิทธิผล นี่คือเครื่องบินที่ยืดหยุ่นพอที่จะบินไปกับกองทัพชาติพันธมิตรแลกเปลี่ยนข้อมูลและปฏิบัติภารกิจร่วมกันในมาตรฐานเดียวกับเครื่องบินยุโรปชั้นนำความสามารถในการปฏิบัติร่วม Gripen สามารถเชื่อมต่อระบบสื่อสารและเรดาร์ให้สอดคล้องกับนาโต้ทั้งการบินลาดตระเวนการสนับสนุนทางอากาศและการฝึกร่วมนี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ชาติที่ใช้ Gripen สามารถเข้าร่วมพันธมิตรได้โดยไม่สูญเสียศักยภาพการสร้างเครือข่ายยุทธเทศแม้จะเป็นเครื่องบินชาติเล็ก Gripen สามารถปฏิบัติการในกรอบยุทธเทศขนาดใหญ่แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินและฐานบัญชาการนี่คือบทพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดสามารถสร้างเครือข่ายยุทธเทศที่แข็งแกร่งได้ Gripen ในยุคพันธมิตร Gripen JAS-39 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบของชาติเล็กแต่เป็นสะพานที่เชื่อมโยงความสามารถทางอากาศกับมาตรฐานโลกในบริบทนาโต้มันพิสูจน์ตัวเองว่าความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีสามารถสร้างความแข็งแกร่งร่วมกันได้ตอน Gripen ในกองทัพไทย เครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนบนฟ้าไทย
เมื่อ Gripen JAS 39 มาถึงประเทศไทยมันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางยุทธศาสตร์เครื่องบินเล็กแต่ทรงพลังที่กลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศไทยการส่งมอบและพิธีรับมอบที่อู่ตะเภา Gripen ถูกส่งมอบอย่างเป็นทางการพิธีรับมอบเต็มไปด้วยความภูมิใจของนักบินและทีมภาคพื้นนี่ไม่ใช่แค่การส่งมอบเครื่องบินแต่เป็นการส่งมอบเทคโนโลยีความรู้และความสามารถที่สามารถปฏิบัติภารกิจทันทีการฝึกอบรมและปรับตัวนักบินไทยได้รับการฝึกอบรมทั้งในสวีเดนและไทยทุกเทคนิคการบินการบังคับเครื่องการใช้ระบบอาวุธถูกถ่ายทอดอย่างละเอียดนี่คือการสร้างกำลังคนที่สามารถใช้เครื่องบินได้เต็มศักยภาพการบินทดสอบและปฏิบัติการแรก Gripen ปรากฏตัวเหนือท้องฟ้าไทยครั้งแรกการบินทดสอบการขึ้นลงสนามบินเล็กการตรวจสอบระบบทุกขั้นตอนคือการพิสูจน์ว่ามันเหมาะสมกับภูมิประเทศและภูมิอากาศของไทยระบบเทคโนโลยีที่ถูกใช้ในไทย Canad Fly-by-wire ระบบเรดาร์และ HUD ทุกเทคโนโลยีของ Gripen ถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่นี่คือจุดแข็งที่ทำให้นักบินไทยสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งโจมตีพื้นต่อสู้ทางอากาศและลาดตระเวนได้อย่างคล่องตัวการบินทดสอบร่วม Gripen ไม่ได้บินเพียงลำพังมันเข้าร่วมการฝึกบินร่วมกับเครื่องบินรุ่นอื่นๆของกองทัพไทยทั้งการลาดตระเวนการสกัดและการซ้อมยิงเป้าหมายนี่คือการผสมผสานความสามารถเพื่อความพร้อมทางยุทธศาสตร์สูงสุดการปฏิบัติทางยุทธวิธีนักบิน Gripen ใช้ข้อมูลเรดาร์และระบบสื่อสารเพื่อสร้างยุทธวิธีทุกภารกิจถูกวางแผนอย่างรอบคอบและทุกการฝึกพิสูจน์ได้ว่ากองทัพไทยมีศักยภาพในการป้องกันประเทศอย่างเต็มตัวการบำรุงรักษาและความยืดหยุ่นแม้จะเป็นเครื่องบินเทคโนโลยีสูง Gripen ถูกออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายทีมภาคพื้นเพียงไม่กี่คนก็สามารถตรวจสอบและซ่อมบำรุงได้นี่คือความฉลาดในเชิงปฏิบัติการที่ทำให้มันเหมาะกับกองทัพชาติเล็กการแสดงสมรรถนะในอากาศในการบินสาธิต Gripen โชว์ความคล่องตัวการหมุนโค้งแรงๆการขึ้นสูงและลงต่ำอย่างรวดเร็วทุกจังหวะคือการยืนยันว่ามันเหมาะสมกับภารกิจของไทยและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ทันเวลา Gripen กับความร่วมมือในระหว่างประเทศการฝึกบินร่วมกับชาติพันธมิตรและการแลกเปลี่ยนเทคนิคทางยุทธวิธีทำให้ Gripen ไม่เพียงเป็นเครื่องบินไทยแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายความสามารถทางอากาศในภูมิภาคเครื่องบินรบที่บินเหนือฟ้าไทย Gripen JAS 39 เครื่องบินรบเล็กแต่ทรงพลังเครื่องบินที่รวมเทคโนโลยีความคล่องตัวและความยืดหยุ่นบนท้องฟ้าไทยมันไม่ใช่เพียงเหล็กและเครื่องยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของความพร้อมความชาญฉลาดและอนาคตของกองทัพไทยการจัดหา Gripen EF เพิ่มเติมในไทยการตัดสินใจยกระดับกำลังรบเมื่อกองทัพอากาศไทยเผชิญกับความท้าทายใหม่การตัดสินใจจัดหา Gripen EF เพิ่มเติมไม่ใช่เพียงเรื่องการซื้อเครื่องบินแต่คือการวางรากฐานของความสามารถทางอากาศในอนาคตความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภัยคุกคามและเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้การมีเครื่องบินรบรุ่น EF เพิ่มเติมเป็นความจำเป็นทั้งเพื่อความเหนือชั้นทางยุทธวิธีและการสร้างสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์การเลือก Gripen EF Gripen EF มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่เครื่องยนต์ทรงพลังกว่าเดิมเรดาร์ AESA ระดับสูงระบบเชื่อมต่อข้อมูลที่รวดเร็วและทันสมัยนี่คือเหตุผลที่ไทยเลือกขยายจำนวน Gripen รุ่นใหม่กระบวนการจัดหาเครื่องบินรบไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวมันเริ่มจากการประเมินยุทธศาสตร์วิเคราะห์งบประมาณเจรจาซัพพลายเออร์และทดสอบความเหมาะสมกับสภาพอากาศและภูมิประเทศของไทยการร่วมมือด้านเทคโนโลยีการจัดหา Gripen EF ยังมาพร้อมความร่วมมือด้านเทคโนโลยีนักบินไทยได้ฝึกซ้อมกับระบบใหม่วิศวกรไทยได้รับการถ่ายทอดความรู้เพื่อให้เครื่องบินไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นความสามารถทางอากาศที่ยั่งยืนการวางแผนฝึกและปฏิบัติการ
เครื่องบินใหม่ต้องถูกฝึกใช้เต็มประสิทธิภาพ ตั้งแต่การบินขึ้นลง การต่อสู้ทางอากาศ การโจมตีเป้าหมาย การสื่อสารยุทธวิธี ทุกขั้นตอนถูกวางแผนเพื่อให้เข้ากับรูปแบบการปฏิบัติการของกองทัพไทย การปรับปรุงระบบสนับสนุนภาคพื้น การเพิ่ม Gripen EF ต้องมาพร้อมระบบสนับสนุนภาคพื้นที่เพียงพอ คลังอาวุธ ระบบซ่อมบำรุง การฝึกเจ้าหน้าที่ภาคพื้น นี่คือการลงทุนทั้งด้านเทคโนโลยีและกำลังคน เพื่อให้การจัดหาเครื่องบินมีประสิทธิภาพสูงสุด การจัดหาเชิงเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ การซื้อ Gripen EF ไม่ใช่เพียงธุรกิจ แต่สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ สร้างความสัมพันธ์กับสวีเดน เปิดช่องทางความร่วมมือทางอากาศ และสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ผลกระทบต่อความพร้อมรบ เมื่อ Gripen EF เพิ่มเข้ามา ความสามารถในการล่าตระเวน ป้องกันอากาศยาน และสนับสนุนยุทธวิธีเพิ่มสูงขึ้น นักบินไทยมีเครื่องมือใหม่ในการตอบสนองภัยคุกคาม และปกป้องน่านฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ การสาธิตและแสดงสมรรถนะ Gripen EF ถูกนำมาสาธิตการบินและการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง การแสดงสมรรถนะทั้งกลางวันและกลางคืน การฝึกยิง การซ้อมต่อสู้ ทุกขั้นตอนคือบทพิสูจน์ว่าการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ คุ้มค่าและพร้อมใช้งาน อนาคตของกองทัพอากาศไทย การจัดหา Gripen EF เพิ่มเติม ไม่ใช่แค่เรื่องจำนวน แต่คือการสร้างอนาคตทางอากาศของไทย เครื่องบินใหม่ เทคโนโลยีใหม่ กำลังคนใหม่ นี่คือก้าวสำคัญสู่ความพร้อมรบที่ยั่งยืนและทันสมัยบนท้องฟ้าไทย ตอนบทสรุปและอนาคตของ Gripen ในกองทัพไทย การเดินทางสู่อนาคต จากฟ้าเหนือสวีเดนสู่ท้องฟ้าไทย จากแนวคิดการพัฒนาสู่การปฏิบัติจริง Gripen JAS 39 เป็นมากกว่าเครื่องบินรบ มันคือบทพิสูจน์ของเทคโนโลยี ยุทธศาสตร์ และความร่วมมือระหว่างประเทศ สรุปบทบาทในกองทัพไทย ตั้งแต่การส่งมอบเครื่องบินรุ่น C ถึง D จนถึงการจัดหา E ถึง F Gripen เป็นหัวใจของความสามารถทางอากาศไทย การลาดตระเวน การป้องกันอากาศยาน และการฝึกบินร่วม ทุกภารกิจแสดงถึงความคล่องตัว ความยืดหยุ่น และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับภูมิภาค การเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี กองทัพไทยไม่ได้แค่ใช้ Gripen แต่ได้เรียนรู้ระบบใหม่ ฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง วิศวกรไทยสามารถบำรุงรักษา อัปเกรด และปรับปรุงระบบ นี่คือการถ่ายทอดความรู้ที่ทำให้เทคโนโลยีนี้ยั่งยืน Gripen กับยุทธวิธีร่วม Gripen สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินรุ่นอื่นๆ และพันธมิตร สร้างเครือข่ายยุทธวิธีทางอากาศที่ซับซ้อน นักบินไทยสามารถใช้ข้อมูลเรดาร์ ระบบสื่อสาร และเทคโนโลยีการต่อสู้ร่วมอย่างเต็มประสิทธิภาพ ความพร้อมรบและการป้องกันประเทศ ทุกการฝึก ทุกภารกิจสาธิต และทุกการบินทดสอบ เป็นการยืนยันว่ากองทัพไทยมีความพร้อมในการป้องกันประเทศ Gripen ไม่ใช่เพียงเครื่องบิน แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางอากาศ ผลกระทบทางยุทธศาสตร์ การมี Gripen ทำให้ไทยสามารถสร้างสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ สร้างความสัมพันธ์กับสวีเดนและพันธมิตรอื่นๆ และสร้างความเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีและยุทธวิธีไทยสามารถแข่งขันในระดับภูมิภาคได้ อนาคตของ Gripen ในไทย อนาคตของ Gripen ไม่ได้จบเพียงการจัดหาเครื่องบิน แต่คือการต่อยอดเทคโนโลยี ระบบซอฟต์แวร์ และการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง Gripen EF รุ่นใหม่จะยกระดับความสามารถทางยุทธวิธี และพร้อมรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ ในอีกหลายทศวรรษ การพัฒนากำลังคนและระบบสนับสนุน นักบินรุ่นใหม่และทีมภาคพื้นถูกเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่อง การฝึกอบรมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้ประเทศไทยมีความสามารถด้านอากาศครบวงจร นี่คือการลงทุนที่ยั่งยืนและเป็นหัวใจของความพร้อมรบในอนาคต Gripen กับแนวโน้มเทคโนโลยีในภูมิภาค ในภูมิภาคที่การแข่งขันทางอากาศเข้มข้น Gripen เป็นเครื่องบินที่ปรับตัวได้ ทั้งการติดตั้งอาวุธใหม่
การอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และการปฏิบัติภารกิจซับซ้อน นี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ไทยสามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนบทสรุปของเครื่องบินและอนาคตจากแนวคิดสวีเดนสู่อู่ตะเภาจากรุ่น C ถึง D สู่ E ถึง F Gripen JAS 39 คือบทพิสูจน์ของการวางแผนการลงทุนด้านเทคโนโลยีและความร่วมมือระหว่างประเทศบนฟ้าไทยมันไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตทางอากาศความพร้อมรบและความชาญฉลาดของกองทัพไทย